11:28 มัทธิวบทที่11ข้อที่28บอกว่า Can we read together for ภาษาไทย3-4บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพักโอ้โหผู้อ่านเสียงดังมั่นใจเพราะอะไรเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็น this month we memorize this verse Oh yeah it's our slogan and in our theme yeah what a wonderful word isn't it come Jesus said come to Thai people he says come to American people he says come he gives that invitation to all the world come to his wedding feast เป็นคำเชิญที่สวยงามใช่ไหมบอกว่ามาหาเราสำหรับคนไทยมาหาเราฝรั่งมาหาเราแขกพม่าทุกคนบอกว่ามาหาเรา but we see this it's a sad response to his invitation แต่เศร้าใจเหลือเกินการตอบสนองถึงคำเชิญบอกว่ามาเนี่ยคืออะไร it says in verse 3 that they would not come ก็คือว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่อยากจะมาthis is very sad เป็นเรื่องที่เศร้าใจจริงๆเสียใจมาก I was saved when I was 18 years old my first year of college ผมได้รับความรอดตอนอายุ18 ปีขณะอยู่มหาวิทยาลัย and I thought that the only reason I wasn't saved before that was because I never heard ผมคิดว่าผมไม่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าจึงไม่ได้รับความรอด so I thought if I just tell all my friends they will too become Christians ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมบอกทุกคนเรื่องเกี่ยวกับข่าวประเสริฐพวกเขาจะมาถึงแผ่นดินสวรรค์รับความรอดเหมือนกับผม but they didn't แต่เมื่อเขาได้ยินพระวจนะของพระเจ้าความข่าวประเสริฐเขาก็ไม่ได้รับความรอดตอนรับพระเยซู I was surprised that if they heard that good news they would not come ผมรู้สึกประหลาดใจมากในเมื่อเขาได้ยินข่าวประเสริฐเขาน่าจะรับข่าวประเสริฐนั้น It says in verse 5 they paid no attention ในข้อที่5บอกว่าพวกเขาไม่เอาใจใส่ต่อคำเชิญ Just last week in church on the international side I sat behind some teenagers and they were not interested at all they paid no attention อาทิตย์ที่แล้วผมเทศอยู่ฝั่งภาษาอังกฤษ you preach and the other I wasn't preaching I was sitting you were sitting behind and what happened and they weren't paying attention they were talking อ๋อขณะที่อาจารย์เสียงเทศนาอยู่ข้างหน้าผมนั่งอยู่ข้างหลังดูแล้ววัยรุ่นต่างๆนี่ไม่ฟังเลยมีแต่เล่นไลน์เล่นโซเชียลมีเดียอะไรก็ไม่รู้ and it made me sad ทำให้ผมรู้สึกเศร้าใจ and I started to say something to them ผมก็เริ่มพูดบางสิ่งบางอย่างกับพวกเขา but then I decided instead just to pray for them ผมก็ก่อนจะทำอย่างนั้นผมก็คิดผมก็เปลี่ยนใจผมว่าอธิษฐานเผื่อพวกน้องๆเด็กวัยรุ่นเหล่านั้นดีกว่า and I prayed that God would make their hearts want to come to Him and want to know about Him ผมอธิษฐานขอพระเจ้าให้หัวใจของวัยรุ่นเหล่านั้นมีความโหยหาอยากจะฟังพระวจนะของพระเจ้า It says they went off to do their own business. They were more concerned about the things of this world. ในมัทธิว 22 ข้อ 5 บอกว่าแต่เขาทั้งหลายเพิกเฉยและเดินจากไปบางคนไปไล่นาของตัวเองบางคนก็ไปค้าขาย And Mark 4:19. ในมาระโกบทที่ 4 ข้อที่ 19 บอกว่าแล้วความกำมลของโลกและความลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติความโลภในสิ่งต่างๆประดังเข้ามาและรับพระวจนะนั้นจึงไม่เกิดผล And we find that many people are not concerned about thinking about God or eternity. They just want to think about what's going on this earth, making money and things that don't last. คนจำนวนเยอะแยะมากมายในโลกนี้ไม่ได้ให้ความสนใจกับพระวจนะของพระเจ้าเพราะว่าเขาโดนความกังวลธุรกิจอะไรต่างๆบนโลกนี้รัดตัวเขา I knew an evangelist once and he was poor evangelist. He was traveling through a rich part of town and saw beautiful mansions and his kids said, "Oh, I wish we could live in a house like that." And the man's response to his kids, "It's all going to burn." You have heard your evangelist and Evangelist, I know. โอเคเขารู้จักผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะครับในสหรัฐอเมริกาได้เดินทางไปที่ต่างๆเพื่อประกาศเรื่องราวของพระเจ้าและขณะที่เดินไปเมืองหนึ่งเห็นถึงตึกราบ้านช่องที่สวยงามแล้วลูกเขาบอกว่าโอ้โหสวยงามเหลือเกินอยากอยู่ที่นั่นแต่คนที่เป็นพ่อผู้ประกาศข่าวประเสริฐบอกว่าสิ่งเหล่านั้นจะ
เสื่อมสลายและพังพินาศหมดอย่างแน่นอน Well, everything we see here doesn't matter as much as eternity. We need to pray that people will see that. สิ่งที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้จะไม่จีรังสิ่งที่จีรังแท้แน่นอนก็คือพระเจ้าพระบิดาบนสวรรค์ชีวิตนิรันดร์นะครับเราต้องอธิษฐานเผื่อสำหรับสิ่งเหล่านั้น It says in verse 6 that they treated his servants shamefully and killed them. ขณะที่บอกว่าผู้ที่เหลือก็จับบ่าวมาทำการอัปยศต่างๆแล้วก็ฆ่าเสีย We should not be surprised when people reject the gospel. They don't reject us, they reject God himself. อย่าประหลาดใจเมื่อคนปฏิเสธข่าวประเสริฐของพระเจ้าเมื่อเราพูดเขาไม่ได้ปฏิเสธเราแต่เขาปฏิเสธข่าวประเสริฐของพระเจ้า We should not be surprised if we're treated shamefully. Jesus himself was treated shamefully. อย่าประหลาดใจเมื่อเราได้รับการปฏิบัติอย่างมีอคติหรือได้รับการข่มเหงแม้กระทั่งพระเยซูก็ได้รับการข่มเหง Jesus said, "Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake." พระเยซูบอกว่าความสุขเป็นของผู้ที่ได้รับการถูกข่มเหง And some of God's servants are even killed. เราก็รู้ใช่ไหมครับผู้รับใช้ของพระเจ้าจำนวนเยอะได้รับการข่มเหงจนถึงชีวิต And I think Jesus is warning us in this parable that these things may be true as we serve Him. และคำอุปมาที่เราเพิ่งเรียนเนี่ยพระเยซูกำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เรากำลังจะต้องประสบอยู่บนโลกนี้ But the King's invitation is still to come to Him, and we are to go out and give that invitation to people, no matter what might happen to us. แต่กระนั้นคำเชื้อเชิญของกษัตริย์ก็ยังมอบให้กับพวกเราแต่ละคนที่จะต้องออกไปเชื้อเชิญคนเหล่านั้นทุกประเภททุกคนที่มางานเลี้ยงเพื่อจะได้รับข่าวประเสริฐของความรอด When we came to Thailand, I was worried. I didn't know what to expect. เมื่อเราเริ่มคิดถึงการมาประเทศไทยผมรู้สึกเริ่มกังวล And I finally had to just tell God, it doesn't matter. Do with Carol and I whatever you want to do. และในสุดเราก็บอกว่าพระเจ้าพระบิดาขอพระทรงใช้เราทั้งสองกับภรรยาในทุกสถานการณ์ในประเทศไทย But I love Thailand. God has blessed us greatly. แต่ในที่สุดเราก็เจอความเป็นจริงว่าเรารักประเทศไทยพระเจ้านั้นแสนดีต่อเรา And I feel safer in Bangkok than I do มี America. ความรู้สึกว่าปลอดภัยที่อยู่กทมมากกว่าอยู่ที่นิวยอร์กอเมริกาซะอีก The worst place is Los Angeles Airport. LA เนี่ยน่ากลัวที่สุดน่ากลัวกว่ากทม The second thing we see in verse 7 is the king's wrath or anger. ข้อที่สองที่ผมอยากจะหนุนใจก็คือการพูดถึงพระพิโรธของพระเจ้า Because they rejected his invitation, it says that he destroyed these murderers and burned their city. กำลังพูดถึงว่าพระพิโรธของกษัตริย์เนื่องจากว่ากษัตริย์นั้นกริ้วเกิดจากอะไรเกิดจากพวกเขาเหล่านั้นเมื่อรับคำเชิญเมื่อรับกับบัตรเชิญแล้วไม่มากับฆ่าบ่าวเหล่านั้นและเผาทรัพย์สินต่างๆ And in the Bible we see many examples of God's wrath. The flood, Sodom and Gomorrah, Jerusalem being destroyed twice. ในพระคัมภีร์เราเห็นถึงการทำลายล้างของพระเจ้าที่เมืองโซโดมโกโมรา And many people, that's all they look at is God's anger, but they don't understand God's love. คนจำนวนเยอะมักจะมองถึงพระพิโรธของพระองค์แล้วบอกว่าทำไมพระองค์ทรงทำลายเมืองโกโมรโซโมราหรือพระองค์เป็นพระเจ้าที่ชอบทำลายล้าง God does not get angry easily like we do. พระเจ้านั้นไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่เกรี้ยวง่ายที่โกรธง่ายเหมือนกับอารมณ์และความรู้สึกของเรา Most of the time, why do we get angry? ส่วนใหญ่แล้วเราโกรธเพราะอะไรฮะ Is it selfish? เพราะว่าความเห็นแก่ตัวของเรา You ever get angry in traffic? เคยโกรธไหมครับที่ติดอยู่ในเรียกว่าอะไรนะรถติด Do you act the same way and think the same way in traffic as you do in church? คิดแบบเดียวกันไหมครับขณะที่อยู่ในคริสตจักร Most of the time, our anger is selfish anger. ส่วนใหญ่แล้วความโกรธของเราสืบเนื่องมาจากความเห็นแก่ตัวของเราเอง God's anger is righteous anger. แต่ความโกรธหรือพระพิโรธของพระเจ้านั้นเป็นพระพิโรธที่มีความชอบธรรม God's
nature and character demand that he punishes sin. เป็นธรรมชาติของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเกลียดความบาปพระองค์ทรงพิพากษาความบาป And we may not understand that unless maybe we think of a judge. ยกตัวอย่างผู้พิพากษา Would a good judge let everybody off? ผู้พิพากษาที่ดีที่เต็มไปด้วยความยุติธรรมเขาจะให้ทุกคนปล่อยทุกคนออกจากการตัดสินใช่ไหม A good judge must do what is righteous. คงไม่ใช่ผู้พิพากษาที่ทรงไว้ความสถิตยุติธรรมนั้นจะต้องตัดสินอย่างเป็นธรรม And God is righteous, and His righteousness demands that sin be punished. พระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่ชอบธรรมและการตัดสินของพระองค์นั้นก็ชอบธรรมเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม But if we think about that, in that we see the love of God. และขณะเดียวกันในการตัดสินอย่างชอบธรรมของพระองค์นั้นเราเห็นถึงความรักของพระองค์แฝงอยู่ Because Jesus Himself came to earth to be punished by God. เพราะว่าพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ก็คือพระเยซูมาบนโลกนี้เพื่อรับการพิพากษา So that we would not have to face our own punishment. เพราะว่าเนื่องจากความผิดบาปของพระองค์และทำให้เราทั้งหลายไม่ต้องเข้าสู่การพิพากษาของพระเจ้าอีกต่อไปเมื่อเราเชื่อและไว้วางใจในพระเยซู And that is the wonder of the gospel, that God punished Himself for us. นั่นคือเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่เราเห็นว่าพระเจ้าลงโทษพระองค์เองบุตรสุดที่รักเพื่อพวกเราทั้งหลายที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์ And so we see in verse 8 that those that He invited were not worthy. No one is worthy. ในข้อที่ 8 จะพูดถึงเกี่ยวกับว่าคนที่ได้รับเชิญมาเหล่านั้นไม่คู่ควรเลย But the Lamb who was slain is worthy. แต่พระเมสโปรดกก็คือพระเยซูที่เป็นแกะโดนตรึงที่บนไม้กางเขนนั้นคู่ควรแก่การสรรเสริญ And when Jesus died on the cross, He not only died to take away our unworthiness, but He gave us His worthiness. เมื่อพระองค์ทรงตรึงที่บนไม้กางเขนพระองค์ทำให้พระองค์ผู้ไม่ทรงสมควรแก่การตรึงที่บนไม้กางเขนไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆพระองค์ทรงทำให้เราทั้งหลายนั้นคู่ควรแก่การรับความรอดไปสู่ชีวิตนิรันดร์ So then in verse 9, now we see the King's mercy. ในข้อที่ 9 เราพูดถึงพระกรุณาธิคุณของพระเจ้า He sent out His servants again. เขาบอกว่าไงครับ And He said, Go therefore. Matthew 28 says the same thing. บอกว่าเพราะฉะนั้นจงออกไปตามถนนต่างๆ In Matthew 28, He tells us, the church, to go into all the world and tell people about Jesus. ในมัทธิวบทที่ 28 เป็นพระมหาบัญชาของพระเยซูบอกว่าจงออกไปประกาศและสร้างสาวกนำคนมารู้จักพระเยซูพระผู้ช่วยรอด And in verse 9 He says, As many as you find, go and invite them. ออกไปหาบุคคลต่างๆทุกประเภทเชิญพวกเขาเหล่านั้นมาในงานอภิเษกสมรสนี้ And I love that because when I was younger, I thought I needed to get people saved. ผมชอบมากเพราะตอนที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้รับความรอดหมดเลยเหมือนผม If I preached and nobody got saved, I'd be very sad. ถ้าผมเทศนาแล้วไม่มีใครรับเชื่อหรือว่ารับข่าวประเสริฐและไปสู่ความรอดผมรู้สึกเศร้าใจ I'd go home and tell my wife, I'm going to quit. I'm going to drive a bread truck. ผมผิดหวังมากผมกลับไปบ้านบอกอาจารย์แคโรบอกว่าฉันจะไม่เทศนาอีกต่อไปแล้วรู้สึกคนไม่ตอบสนองต่อคำเชิญของผมเลย Then one day I realized it's not my job to save people. แล้ววันหนึ่งผมก็เริ่มตระหนักว่าไม่ใช่หน้าที่ของผมที่จะไปช่วยคนให้รอดหรือไปตัดสินพิพากษาคนเหล่านั้นว่าทำไมรับเชื่อพระเจ้าหรือไม่รับเชื่อพระเจ้า It's my job to go find people and just tell them about Jesus. หน้าที่ของผมก็คือทำหน้าที่ออกไปสืบสอบหาแสวงและประกาศเรื่องราวของพระเจ้าต่างหาก God does the saving. พระองค์นั้นเป็นคนที่ทำให้คนนั้นคนนี้รอดตามพระประสงค์ของพระองค์ต่างหาก Sometimes He does it quickly. Sometimes it takes time. บางครั้งพระองค์นำคนมาถึงความรอดทันทีบางครั้งพระองค์ก็ดูเหมือนจะเชื่องช้า The very first time a preacher told me that Jesus died for me, I got on my knees and prayed and accepted Christ. สำหรับผมแล้วเมื่อนักเทศบอกผมว่าพระเยซูตายเพื่อความผิดบาปของผมคุกเข่าทันทีผมรับความรอดได้ทันทีตอนนั้นนี่เป็นกรณีของผม Another man I knew, we talked to and prayed for 20 years. อีกชายอีกคนหนึ่งเราพูดข่าวประเสริฐกับเขา20 ปี And so it's not our job to save people, it's just our job to tell them about ใช้ Jesus. เวลา20 ปี
กว่าชายคนนั้นจะรู้จักกับพระเจ้าฉะนั้นก็คือไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปพิพากษาและคาดหวังเยอะแยะมากมายว่าคนนั้นจะรอดคนนี้จะรับความเชื่อหรือไม่ Then I thought this was interesting. He said, "Go and tell both good and bad." สิ่งที่น่าสนใจน่าสังเกตก็คือว่าพระเยซูกษัตริย์บอกว่าจงออกไปเชิญคนที่ดีและไม่ดี God saves good and bad. พระเจ้าให้ความรอดกับคนที่น่ารักและไม่น่ารัก By good and bad, I mean some people seem better than others. We're all sinners. คำว่าดีหรือไม่ดีน่ารักหรือไม่น่ารักเราจะมีความรู้สึกว่าบางครั้งเรารู้สึกมีความอคติโจนี่น่ารักไหมน่าจะไปสวรรค์หมอไก่นี่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ช้าๆหน่อยคนอย่างนี้ไม่ค่อยได้ไปสวรรค์ไปบาร์บ่อยนี่ไม่ใช่แล้วพูดภาษาไทยภาษาฝรั่งยาก It's not our job to decide who we think might become a Christian. หมอไก่ไม่เคยไปบาร์นะขอโทษนะไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะตัดสินพิพากษาว่าคนนี้คู่ควรจะไปสวรรค์คนนี้คู่ควรที่จะไปนรกไม่ใช่ We might say, "Oh, he's a good person. He would make a good Christian. I need to talk to him." เราไม่สามารถจะบอกคนแบบนี้ดูท่าทีแล้วมีศักยภาพที่จะเป็นคริสเตียนรับความเชื่อได้นะคุยรู้เรื่องนะเราไปคุยคนนี้ดีกว่า Somebody else, we might say, "Oh, he's a bad person. I don't think he could ever be." มองไปคนนี้คนนี้ดูแล้วไม่คู่ควรรู้สึกไม่น่านะไม่น่าอย่าไปเสียเวลากับมันเลยอะไรเงี้ย And ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาบอกว่า Jesus said, "Don't worry about that. Just tell everybody." พระเยซูบอกอย่ากังวลไปเลยนั่นเป็นหน้าที่ของเราหน้าที่คุณก็คือประกาศเรื่องราวของพระเจ้ามาจบ And so I like that we just go and find people and tell them about Jesus. ก็แค่ออกไปแล้วเชื้อเชิญแล้วพูดเรื่องราวของพระเจ้า Then in verse 10 it says, "The wedding feast then was filled with guests." ในข้อที่10ก็พูดถึงว่างานสังพิเศษสมรสเนี่ยก็เต็มไปด้วยแขกเรือต่างๆเยอะแยะมากมาย And someday we will all be there at the wedding feast of the Lamb. แล้ววันหนึ่งเราก็ไปอยู่ในงานเลี้ยงด้วยกันกับพวกเขาเหล่านั้นเอเมน And everybody that will be there, it will be a full banquet. และลองคิดดูถ้าเราทุกคนนะครับเข้าไปอยู่ในงานเลี้ยงคงจะเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา And we will, do you know the song, "When we all get together, hey, rejoicing that will be." คันเรียกชื่อเบื้องบนชื่อข้าก็อยู่ที่นั่น Yeah I have a different version We'll all be there. We'll see each other. We may say goodbye here, but we will be together in heaven. ก็บอกว่าเราอาจจะมีการอำลาไซโยนาระตรงนี้อาริกาโตแล้วเราไปเจอกันบนสวรรค์ที่งานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่เขาจะคอยเรียกเราไปอยู่ And the last thing we see is the King's mercy. อันสุดท้ายก็คือว่าเราเห็นพระกรุณาธิคุณของพระเจ้า If I were writing this parable, I would have ended it there, wouldn't you? ถ้าผมเขียนอุปมาเรื่องนี้ผมจะจบอยู่ไอ้เรื่องราวที่สวยงามแบบนี้แค่นี้ก็จบแล้ว The banquet's full. That's good, right? งานเลี้ยงแขกมาเต็มเลยก็จบแล้วใช่ไหมน่าจะจบแล้ว Stop the story. ไม่ต้องพูดต่อไปแล้ว But we see more. Read what you read 11 through 14. แต่ว่าข้อที่11แต่เมื่อกษัตริย์องค์นั้นเสด็จไปทอดพระเนตรแขกทั้งหลายครั้นเมื่อทอดพระเนตรเห็นคนหนึ่งไม่ได้สวมเสื้อสำหรับงานอภิเษกสมรสจึงตรัสว่าเพื่อนเอ๋ยทำไมท่านจึงมาที่นี่โดยไม่สวมเสื้อสำหรับงานอภิเษกสมรส He saw a man who had no wedding garment. ผู้ชายคนนั้นที่เป็นแขกไปในงานสมรสโดยแต่งตัวไม่สุภาพ In those days, when you went to a wedding feast, you were given a wedding garment to show that you truly were one of the guests. ในยุคนั้นนะครับเมื่อได้รับคำเชิญว่าจะไปงานเลี้ยงสมรสของกษัตริย์เขาจะได้รับชุดที่จะแต่งไปในงานเลี้ยงแสดงว่าเขาคู่ควรจะใส่ชุดนั้นไปงานเลี้ยงของกษัตริย์ And the king's looking around and he sees this man with no wedding garment. เมื่อเจ้าภาพกษัตริย์มองไปทั่วงานเลี้ยงและเห็นชายคนหนึ่งไม่ได้สวมเสื้อที่จัดเตรียมไว้ให้เขาไปในงานนั้น He said, "Friend, how did you get in here without a wedding garment?" เขาถามเพื่อนเอ๋ยทำไมท่านมาที่นี่โดยไม่สวมเสื้อสำหรับงานสมรส We have to maybe read between the lines a little bit there. เราจะต้องอ่านลงไปลึกอีกนิดหนึ่งก็คือว่า Why was the man there without a wedding garment? ทำไมผู้ชายคนนั้นไปโดยไม่สวมเสื้อเข้างาน Because he thought he could do it his own way. เพราะว่าชายคนนี้คิดว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจของตัวเอง All the
religions of the world, including sometimes false Christianity, are people trying to do it their own way. ข้อเชื่อต่างๆในโลกนี้แม้กระทั่งคริสเตียนเองจำนวนเยอะคิดว่าเขาสามารถทำสิ่งต่างๆในองค์ความคิดของตัวเอง They think I can be good enough. They think I can go to the right church. เขาคิดว่าตัวเขาคู่ควรเขามีความเที่ยงธรรมพอเขาสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง In America, people often think because I've been baptized. ในสหรัฐอเมริกาคริสเตียนจำนวนเยอะคิดว่าเป็นเพราะว่าเขาได้รับการบัพติศมาแล้ว Many people think if I keep the Ten Commandments. หลายคนก็บอกว่าถ้าเขารักษาบัญญัติ10 ประการ I think in Buddhism there's just 5 commandments. ของบางศาสนาก็แค่5 ข้อหรือใช่ไหมครับ10 ข้อแล้วแต่ And people think I can do it myself. คนจำนวนเยอะคิดว่าการรักษาธรรมบัญญัติหรือบัญญัติ10 ประการหรือข้อห้ามศีลธรรมอะไรต่างๆก็เพียงพอแล้วและคู่ควร But the Bible teaches us that only Jesus can clothe us in righteousness. แต่พระคำของพระเจ้าบอกว่าพระเยซูเท่านั้นที่จะห่มเราด้วยความชอบธรรมของพระองค์ให้หลุดออกจากความบาปไปสู่งานเลี้ยงคือสวนสวรรค์ได้ He gives us His righteousness. Isn't that a wonderful thing? ความชอบธรรมที่เราได้รับไม่ใช่เป็นความชอบธรรมที่เกิดจากตัวเราเองแต่เป็นความชอบธรรมที่ได้รับการประทานจากพระเจ้าพระบิดาผ่านทางพระเยซู We are not even a little bit good on our own. เพราะแท้จริงแล้วเราไม่มีความดีสักนิดเดียวเลยที่คู่ควรในการไปสวรรค์ในงานเลี้ยงนั้น If we want to get to heaven by being good, we would have to be perfect. ถ้าเราต้องการไปถึงสวรรค์สืบเนื่องมาจากหลักกะของว่าเราจะต้องมีความชอบธรรมและเที่ยงธรรมมันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน And Jesus is the only perfect man, and He gives us His perfection. พระเยซูนั้นเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบและขณะเดียวกันพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบซึ่งมีฤทธิ์อำนาจสามารถทำให้เราหลุดพ้นจากความผิดบาปและไปสู่ความชอบธรรมของพระองค์ได้ And again, we see the wrath of God. It says, bind him hand and foot, cast him into the outer darkness, in that place where there will be weeping and gnashing of teeth. และนี่คือสาเหตุที่เราจะเห็นถึงพระพิโรธของกษัตริย์หรือของพระเจ้าที่บอกว่าจงมัดมือมัดเท้าคนนี้เอาไปโยนทิ้งบริเวณที่มืดด้านนอกซึ่งมีการร้องไห้ขบเคี้ยวฟัน And this is sad. This is not my favorite thing to talk about. อันนี้เป็นสิ่งที่เศร้าใจจริงๆผมไม่อยากพูดเรื่องนี้เลยเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมจะพูดเรื่องนี้ It says this is a place of weeping and gnashing of teeth, a place of torment. เพราะที่มีการร้องไห้ขบเคี้ยวฟันนั้นเป็นที่ที่ไม่พึงปรารถนาที่จะไปเลย This is a place of outer darkness, which is separation from God for all eternity. เป็นที่ที่ถูกแยกออกเป็นที่ที่อยู่ในหลุมแห่งความมืดออกจากทางของพระเจ้าในอาณาจักรของพระองค์ Whenever I go to a mall like Central, I see all the people, and I wonder, do they know Jesus? บ่อยครั้งที่ผมไปสถานที่ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์มอลล์อะไรต่างๆผมเห็นคนเดินไปเดินมาผมมักมีคำถามว่าพวกเขาได้รับความรอดแล้วหรือยัง Many people in my family, brothers, sisters, nieces, and nephews, I don't think they know Jesus. แต่ขณะเดียวกันญาติพี่น้องของผมจำนวนเยอะก็ผมคิดว่าเขาก็ไม่รู้จักพระเยซูนะ And I used to think I have plenty of time to pray for them. I have plenty of time to tell them. ผมก็มักจะคิดว่าผมมีเวลาเยอะแยะมากมายที่จะอธิษฐานเผื่อพวกเขาแต่ละคน But eventually time runs out. แต่ท้ายสุดเวลาก็เหลือน้อยลง A wasted opportunity will never be given again. โอกาสที่สูญเสียไปแล้วยากที่จะเรียกคืนกลับมา But I do like the way that this ends in verse 14. แต่ผมชอบในข้อที่14ที่จบลงว่า Many are called, but few are chosen. เพราะว่าคนที่ได้รับการเชิญก็มีมากแต่คนที่ได้รับการทรงเลือกก็มีน้อย Now, many people disagree on the theology of all this. หลายคนก็อาจจะมองต่างมุมจากหลักศาสนศาสตร์หลักข้อเชื่อพระคำข้อนี้ But I think we can all agree on this, that
God in His mercy does work in some people's hearts. แต่เราสามารถที่จะเห็นพ้องกันก็คือว่าในพระกรุณาธิคุณของพระองค์ทรงมองถึงหัวใจของแต่ละคนได้แน่นอน Would you have come to Christ if God had not worked in your heart? เราไม่สามารถมาถึงความรอดได้ถ้าพระเจ้าไม่ทรงทำงานในจิตใจของเรา Why did you believe what most of the rest of the world doesn't believe? ทำไมเราเชื่อรับข่าวประเสริฐขณะเดียวกันคนจำนวนเยอะปฏิเสธข่าวประเสริฐ Because God was good to you. เพราะว่าพระเจ้าทรงทำงานในจิตใจของเราและพระองค์ทรงแสนดีกับเรา And this verse actually gives us hope. พระวจนะข้อนี้ให้ความหวังกับเรา I don't think I'd want to be a missionary if I didn't think anybody would ever come to Christ. ผมจะไม่เป็นมิชชันนารีเลยถ้าผมคิดว่าคนไม่มีโอกาสมาเป็นรับความรอดฟังพระวจนะของพระเจ้า Jesus says here that many are called, but few are chosen. พระเยซูบอกว่าเพราะคนที่รับเชิญก็มีมากแต่คนได้รับการเลือกก็มีน้อย Let's emphasize that part. A few are chosen. คนที่รับการเลือกก็มีน้อยจริง Some people will be saved. ๆคนบางเขาเรียกใช้คำว่า some people บางคนจะได้รับการเลือกและเข้าสู่ความรอด That's why we keep telling them about Jesus. แต่บทบาทหน้าที่ของเราก็คือว่าพูดเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระองค์กับทุกๆคน When I decided to preach this message, I had another message I had thought about preaching, and it was on how to win people without words. without verse Without words. without speaking. oh okay how to win people to Christ without speaking. ผมมักจะตั้งคำถามว่าในการที่จะนำคนมารู้จักพระเจ้าโดยการใช้คำพูดเป็นแบบไหน And one of those ways is to love people. วิธีการก็คือรักแสดงออกโดยความรัก God is long-suffering and God is loving. เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรักอดทนนานใช่ไหม And we need to also be long-suffering and loving as we tell people about ข Christ. ณะเดียวกันเราจะต้องมีความอดทนนานในการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความรักของพระเจ้าข่าวประเสริฐของพระองค์กับคนรอบข้างแม้ว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนเราก็ควรจะมีความรักของพระองค์แบบนั้น So in closing, I just encourage you to go and find as many people as you can find that will listen and tell them about Jesus. And you don't need to save them, you just need to tell them. ผมอยากจะหนุนใจนะครับในท้ายสุดก็คือว่าบทบาทของเราแต่ละคนก็คือออกไปประกาศพูดถึงข่าวประเสริฐของพระเยซูพระผู้ช่วยรอดและไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปพิพากษาตัดสินบอกว่าคนนั้นรอดคนนี้ไม่รอดเพราะเป็นงานของพระเจ้าพระบิดาของเรา And maybe there's somebody here today that has not come to Jesus. บางท่านที่นั่งอยู่ที่นี่อาจจะไม่ได้สัมผัสถึงข่าวประเสริฐ And He is saying to you today, come. พระเยซูได้ตรัสบอก Come to Jesus and let Him give you His robe of พระ righteousness. เยซูกำลังตรัสบอกว่ามาหาเราคือพระเยซูพระผู้ช่วยรอดเอเมนให้เราร่วมใจอธิษฐานพระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระกรุณาธิคุณสำหรับปัจเชิญสำหรับการตายของพระเยซูที่บนไม้กางเขนที่พระองค์นั้นไม่ทรงสมควรรับโทษความผิดบาปของข้าพเจ้าทั้งหลายแต่พระองค์ทรงรับข้าพเจ้าทั้งหลายทรงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูพระผู้ช่วยรอดเพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นเมื่อต้อนรับพระเยซูเป็นผู้ช่วยรอดความผิดบาปจะได้รับการยกโทษอภัยและมีชีวิตนิรันดร์และเข้าสู่งานเลี้ยงนิรันดร์พระเจ้าพระบิดาเราขอพระคุณพระองค์ที่วันนี้ที่พระองค์ทรงบอกว่าบทบาทและหน้าที่ของเราก็คือแสดงความรักโดยการออกไปพูดเรื่องราวข่าวประเสริฐโดยไม่ที่จะไม่ตัดสินว่าคนนั้นคนนี้รอดหรือไม่แต่เราทำด้วยใจรักเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ต่างหากที่จะเป็นผู้ที่จะเลือกว่าใครนั้นที่จะเข้าในอาณาจักรของพระองค์เมตตากับคริสตจักร BCF ที่จะเติบโตและเกิดผลที่เราจะมีความกระตือรือร้นในการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์อย่างไม่ท้อถอยเราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้เราปรบมือขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์เป็น Thank you
ครับผม